ใช่ครับนะฮะบริษัทบิสซาร์ดนะฮะเจ้าของเกม StarCraft ครับประกาศข่าวบิสซาร์ดที่กินเป็นมันโอริโอบิสซาร์ดครับนั้นบิสซาร์ดโอริโอก็บิสซาร์ดเพิ่งประกาศนะครับผมว่าจะให้เกม StarCraft ซึ่งเป็นหนึ่งในซีรีส์ในตำนานของบิสซาร์ดเนี่ยโดยเฉพาะภาคแรกสุดคือภาค Wings of Liberty นะครับเล่นฟรีครับพ่อแม่พี่น้องก็คือเล่นฟรีทั้งภาคซิงเกิลเพลเยอร์ที่เป็นตัวเนื้อเรื่องแล้วก็ภาคมัลติเพลเยอร์ที่ไปเจอกันออนไลน์บน Battle.net แจกฟรีเลยแจกฟรีให้เล่นฟรีเลยนะฮะซึ่งเขาบอกว่าต้องการจะกระตุ้นให้ความคึกคักของ StarCraft กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้คนก็ไปเล่น Hero of the Storm ไปเล่น Overwatch ไปเล่น Diablo กันซะจนแบบ StarCraft เริ่มล้างนะฮะซึ่งการเปิดตัวให้เล่นฟรีครั้งนี้นะฮะก็ตัว Wings of Liberty เนี่ยเล่นฟรีแต่ถ้าอยากจะเล่นต่อภาคอื่นอย่างเช่น Legacy of the Void หรือว่า Heart of the Swarm เนี่ยก็ไปซื้อเพิ่ม 14.99 เหรียญอ๋อก็เป็นการมาอ่อยไว้ก่อนว่าอยากเล่นให้ติดใจแล้วก็ไปซื้อเพิ่มได้ใช่หรือถ้าเกิดว่าคุณมี Wings of Liberty อยู่แล้วเขาก็ให้คุณเลือกภาคเสริมอื่นได้ฟรีก็ดีนะฟรีเมื่อไหร่ครับเริ่มต้น14 พฤศจิกายนนี้โอ้โหประมาณสักอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละอาทิตย์หน้านี่ก็ได้แล้วนะใครไม่เคยเล่น StarCraft ลองไปเล่นดูสนุกมากๆเนื้อเรื่องสตอรี่ไลน์ในภาคนี้สนุกมากๆครับถ้าไม่ได้เล่นก็ไปลองปลาคาร์ฟก่อนปลาคาร์ฟอะไรนะครับอย่างไรก็ตามไปเล่น StarCraft แล้วมันต้องมีใครสักคนเล่น StarCraft 1ก็แจกฟรีมาตั้งนานแล้วก็ไปโหลดมาเล่นก่อนแล้วจะได้มารู้สตอรี่ไลน์ของ StarCraft ภาค 2นั่นโอ้นะฮะวันนี้รายการเราไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าช่วงท้ายเราจะรีวิวปีนักกวงจะรีวิว iPhone 8 Plus จริงๆจริงๆอาจารย์สุเบศถือมาตั้งนานแล้วแต่เรารอให้เขาขายในประเทศไทยก่อนแล้วเราค่อยมารีวิวเพราะคิดว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่คนสนใจจะรีวิวไปก่อนหน้านั้น3 เดือน 4 เดือนมันก็ไม่มีคนลืมหมดแล้ว8 plus แล้วแต่